จวดด้วยครับเป็นคำ objective แปลว่าไปย่างรวดเร็วที่สุดของที่สุดอีหยังที่กำลังสิเริ่มมวนกำลังพุ่งขึ้นประมาณนี้ด้วยครับสามารถใส่คำว่าจวดเนี่ยเพื่อมาประกอบและเพิ่มอรรถรสเช่นไปม่วนกันได้พี่น้องจวดจวดจวด ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่นะป๊าปีหนึ่งเกือบตายคาตีนช้าง ผมเคยโดดเลี่ยนพวกมึงไงบอกโดดเลี่ยนเนี่ย ไม่ได้ออกกำลังกายโดดเลี่ยนมันเบเบที่ว่าทุกคนเคยทำแต่ผมมาโดดเลี่ยนจากชั้น2แต่ผมมาโดดเลี่ยนจากชั้น2ถ้ามาขอนแก่นแล้วไม่ได้กินนะแสดงว่ายังมาไม่ถึง ขั้นต่ำต้องสั่ง3 จานให้น้อยขอโทษพอประมาณเราเล่าเพลงสาวขอนแก่นแล้วไม่ต้องทายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเราอยู่ที่ไสครับตอนนี้อยู่สาวขอนแก่นลืมเปิดรายการเราก่อนรายการเราชื่อรายการจวดเมื่อนี้นะครับมาตรวจกันอยู่ขอนแก่นก็วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของอูเองนะครับผมไม่ได้กลับบ้านมานานมาก จริงๆทำไมถึงไม่ค่อยได้กลับบ้านก็คือทำงานเยอะครับผมเอาอีหลีตีกันมื้อนี้ก็มีโอกาสได้กลับมานะครับก็พาหมู่มานำมาหาพ่อหาแม่ก็ต้องเน้นเลย ตอนนี้สื่อมวลชนเราเยอะมาก ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคนที่บ้านอูเองตอนเด็กๆจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้ความทรงจำต่างๆนานา เดี๋ยวพี่อู๋สิพาไปเบิ่งข้างในตรงนี้อย่างบ้าง ไปโหลดไปจวดความเป็นมาของบ้านนี้ก็คือมันมีช่างก่อสร้างมาปูพื้นไม่ใช่บ้านผมขายพวกผ้าห่มที่นอนอย่างนี้นะครับแล้วก็สารเป็นยังที่เลือกขายแต่นี่ทางพ่อดีกว่าต้องงงอย่างหรอคุยกับพ่อดีกว่าสวัสดีครับ พ่อผมเองนะครับผมเมื่อกี้ถามอะไรกันนะเป็นยังที่ได้ขายอันนี้เป็นมาตั้งแต่สมัยรุ่นอากงรุ่นพ่อทำมาตั้งแต่แรกแล้วเราทำกันต่อมาแล้วก็มาสานกันต่อเฉยขายพวกผ้าทุกอย่างผ้ายันอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ใช่จริงๆแอบเปิดสักยันต์มาข้างบนนะจริงเหรอโอเคโทษทีแสดงว่าที่นี่ก็คือเปิดมานานแล้วอยู่มานานแล้วใช่ไหมเปิดมานานแล้วครับอันนี้เราเปิดมาประมาณ20 กว่าปีแล้วก็คือคุณพ่อก็คืออยู่ที่ขอนแก่นมาตลอดเลยหรือเปล่าอยู่ขอนแก่นตลอดก็อีสานไหนบอนิดหน่อยแล้วออกไทยด่ะพอได้เลยคุณพ่อครับสมัยนุ่มๆเนี่ยฮอตป่ะครับโอ้ยจริงคุณพ่อหน้าตาดีมากเลยนะขอดูหน้าคุณพ่อเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าตอนเด็กๆป๊าเจ้าอู๋มานอนตรงนี้แต่ก่อนน่ะเขาจะชอบเอาช้างมาแล้วก็มาขายอ้อยแล้วคือแถวเนี้ยหมากระโดดตบช้างเลยใช่กระโดดตบช้างเลยช้างวิ่งเข้ามาปึ๊บแล้วช้างวิ่งเข้ามารู้ไหมทุกคนทำยังไงด้วยอู๋ดึงอู๋ออกไปวิ่งหนีขึ้นไปบนบ้านทุกคนเลยตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่นะป๊าปีหนึ่งเกือบตายคาตีนช้างอย่าคิดว่าเขาขึ้นหนีเขาอาจจะขึ้นไปอยู่บนมาช่วยคุณก็ได้แต่คุณยังจำความไม่ได้คุณจะไปใส่ร้ายเขาอย่างนั้นแต่ว่าผมรอดมาเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีที่กั้นตรงนี้ช้างอ่ะมันตัวใหญ่ไงมันก็เลยวิ่งไปชนตรงนั้นพอดีวินาทีชีวิตการรอดตายของผมก่อนลงไปเห็นงานกรุงเทพยุ่งเสียอายุน้ำไผ่เนี่ยก็อยู่กับพ่อคนแรกก็จะมีคุณอาคนเสื้อขาวๆคนนั้นที่ดูแลตั้งแต่เด็กๆน้อยสวยเลยไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเหมือนจะรู้ว่าจะเรียกเข้ามาหากล้องมาคุณอาเผาคุณอู๋ตอนเด็กให้ผมฟังตอนนึงนะมันเลือกใครไม่เลือกมันเลือกคนเผาถูกคนมากสวัสดีครับผมพอดีว่าบางทีเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าปกป้องลูกนิดนึงอาจจะยังเผาไม่สุดเท่าไหร่จริงๆอะตอนเด็กอู๋เป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักมากอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับเรื่องจริงอ๋อครับอะไรที่มันดีก็ต้องอวยแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องพูดรูปร่างหน้าตาน่ารักแบบเหมือนตุ๊กตาตุ๊กตาบายหรือตุ๊กตาลูกเทพเคยดูหนังชักกี้ไหมคือเขาจะโดนจับให้แบบไปยืนหรือก็นั่งนอนบนเขาจะมีไม้แล้วก็แกล้งเขาชักกี้เขาคนน่ารักเวลาพาเขาไปไหนที่จะลงตลาดเรื่องนี้ก็จะแบบอยากเล่นกับเขาเพราะเขาเป็นคนอ้วนมากเป็นบ้องเลยไม่คิดว่าโตขึ้นมาที่เห็นนะปัจจุบันคือแบบเปลี่ยนไปมากเลยเป็นเด็กที่ขี้เล่นตั้งแต่เด็กปาล์มอะไรอย่างงี้ไหมก็จะมีรูปนี้ตามเหมือนกูตอนเด็กเลยใช่เหรอกับกูเป็นฝาแฝดที่พัดผ้ากันหรือเปล่าวะเราอยู่นี่มาประมาณ20 กว่าปีแล้วเราต้องไปทำงานอยู่ที่นู่นมันก็แบบว่าคิดถึงบ้านเกิดการโฮมซิกไหมก็มีบ้างนะตอนที่ย้ายไปแรกๆผมจะรู้สึกว่าแบบมันยังไม่มีเพื่อนไงเรายังไม่ค่อยรู้จักใครแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราตัวคนเดียวอยู่นู่นอย่างมากได้
โทรหา ปรับตัวได้ปุ๊บรู้สึกไม่ค่อยอยากกลับมาแล้วเราไม่อยากกลับมาบ้านมือเปล่าไงเราอยากเอาความสำเร็จกลับมาด้วย เฮ้ย ถ้า EP นี้ออนไปขึ้นแฮชแท็ก MVT อูให้ด้วยนะครับ ญาติๆได้ดูซีรีส์ของเรา พ่อดูตลอด ใช่ มันจะมีเรื่องอองชองเต เอาน้องเตออนไปแล้ว ดังนั้นเรามาถามคุณพ่อดีกว่าว่า ลูกรับบทเป็นตัวละครชื่อว่าอะไร รับบทเป็นภูผา แล้วเรื่องปัจจุบันอะไวเวอร์ซ่ารักสลับโลกเล่นเป็นใคร รับบทเป็นอู แล้วผมรับบทเป็นใครครับ รับบทเป็นอัฟชอบดูตั้งเดือน เฮ้ยมาบนฟ้า มาเหรอโอ้รักกว่าใช่ โอ้โห ดู อุ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้คือคุณเหรอ ใช่ใช่อันนี้ผมเองไม่ใช่ อันนี้เป็นดาราป่ะใช่ไหมอันนี้เป็นดาราคุณพ่อชอบ แล้วทำไมถึงคุณถึงมี2เตียง ผมนอนกับพ่อ อันนี้เป็นเตียงพ่อแล้วอันนี้เป็นเตียงผมใช่ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้นอนตั้งแต่จบม .6 ครับ จบม .6 แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในม ใช่แล้วก็ขนออกจากบ้านหมดเลย แล้วก็ไม่กลับบ้านมาอีกเลย ไม่กลับบ้านมาอีกเลยไม่ใช่ กลับมาอยู่กลับมาอยู่ กลับมาอยู่ครับ เขาบอกว่าเวลานอนที่บ้านเนี่ยจะหลับง่ายกว่าบรรยากาศมันคุ้นเคย ใช่ใช่บรรยากาศมันคุ้นเคยกว่าครับ แต่กูอยู่หอก็หลับนะ แต่ว่าความสบายใจของเราอะ กูอยู่หอดีกว่าเยอะเลยกูอยู่หอดีกว่าเยอะเลย แล้วพูดทำไม วันนี้พี่อู๋ก็กลับมาจากกรุงเทพความรู้สึกว่าแบบครอบครัวนี้อบอุ่นเนาะ อบอุ่น คุณพ่อมีอะไรอยากจะแบบบอกพี่อู๋ไหมครับ ขยันตั้งใจทำงานเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับนำความสำเร็จกลับมาบ้าน รักและเป็นห่วงรักลูก มันไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าขอบคุณครับก็ขอบคุณเขาที่เขาดูแลเรามาตั้งแต่เด็กซึ่งเราก็รักพ่อเรามากอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากเห็นพ่อเรายิ้มอยากเห็นพ่อเราภูมิใจในตัวเรา เอาจริงๆนะเราคิดว่าพ่อเราอะไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยอะนอกจากให้เรามีความสุข โอ้ยซึ้งคิดถึงพ่อใช่ไหม ไม่ แล้วอย่างคุณพ่อนี่ยังมีอะไรที่เป็นห่วง เพราะเป็นเด็กที่ขยันอยู่แล้ว มีความอดทนอดกลั้นสูง ตอนนี้ก็ไม่มีห่วงอะไรมีแต่ตอนที่เขาจะอยู่กรุงเทพเท่านั้นแหละเขาอยู่ตัวคนเดียวเพราะกรุงเทพมันเป็นเมืองศิวิไลซ์มันเคลิบเคลิ้มได้ง่าย เราต้องประคับประคองชีวิตให้ดี ถ้ามันพลาดไปหลงไปกับมัน เราจะฟื้นลำบาก ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพครับแล้วก็เวลาเขาขับรถอายุเยอะขึ้นแล้วสายตาก็ไม่ค่อยดี แล้วเขาชอบขับรถตอนกลางคืนเขาชอบหิวตอนกลางคืนเนี่ยแล้วเขาก็จะขับรถไปกินข้าวตอนกลางคืนชอบลืมเปิดไฟเลี้ยว อันนี้น่าเป็นห่วงอยู่นู่นก็ส่งใจมาดูแลตลอดนะจ๊ะ EP นี้เป็นอะไรที่อบอุ่นมากเลยเนาะ ไหนๆก็มาบ้านอูเสร็จแล้วอยู่ขอนแก่นแล้วมาเมืองอูทั้งทีเนี่ยมันจะมาอยู่แค่บ้านอูได้ยังไงถูกปะมันต้องไปกินของที่อร่อยซึ่งร้านที่อูแนะนำก็คือร้านคอหมูย่างที่อยู่ใกล้ๆบ้านอูนี่เอง บอกเลยว่าโอ้โห กินเข้าไปคำเดียวเป็นยังไง ติดคอเฮ้ย หิวยัง เปลี่ยนฟิลไม่ทันว่ะ เท่าดีปากกัปตันลุย บัตเตอร์ฟรีเอาปะล่ะเอาดิ คอปเตอร์เปรี้ยวอ่ะ เอางั้นเอาบัตเตอร์ฟรีสตรอเบอรี่ครับ คุยกับคนดูยังไงมาทำ ร้านเคุยกับคนดูเนื่องจากร้านคอหมูย่างของเขายังบ่เปิดแล้วไหมเนี่ยกินของหวานก่อนของหวานคนปกติก็บ่ให้เฮ็ดกัน แต่เขาคนปกติไหมคนปกติ นี่หมูเฮาก็จะมาสร้างเมนูเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ร้านโกโก้มอผมเป็นเด็กมขผมก็จะบอกเลยว่าร้านโกโก้มอเนี่ยเป็นร้านที่เด็กมขเนี่ยต้องมากินทุกคน ใครที่ยังไม่กินหรือว่าใครที่มามขแล้วยังไม่กินเนี่ยแสดงว่ายังมาไม่ถึง คือเราสั่งอะไรบ้างตอนนี้เราขอชวนก่อนใจเย็น ไอเซนเบิร์ก CCM ไป1สั่งของที่ผมชอบกินคือฮันนี่โทสผมชอบกินบัตเตอร์ฟรีด้วย ใช่ผมชอบกินสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหน่อย คำนึงนะซึ่งทั้ง3อย่างที่มันสั่งมามันชอบหมดเลยคนเดียวปกตินี่เรากินของหวานบอ ของภาษาไทยหรืออีสาน ภาษาอังกฤษ I can ผมมันไม่ค่อยกินของหวาน แต่จะมีของหวานที่ชอบแบบมากๆ เช่นพวกแป้งครัวซอง บัวลอย เจ้าเพื่อนยาก จากกูไปเรื่องอื่น แต่พอมาคุมน้ำอาหารเนี่ยมันกินพวกนี้เยอะไม่ค่อยได้ อย่างกับ อัน ตั นี้ น คือ CCM ย่อมาจากอะไรนะ CCM อ๋อไม่ใช่ร้าน ข้างบนมันก็มีพวกท็อปปิ้งอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ร้านนี้เขามีขนมปังที่เวลามันละลายลงไปข้างล่างใช่ป่ะเวลากินเข้าไปมันก็จะแบบลองกินดูลอง มัน กิน ค่อนข้างเป็นแรไอเทมในแบบอารมณ์เหมือนน้ำแข็งใสใช่ไหม ผมอยากถาม
ามไอ้ว่าไอ้มีวิรกรรมบอกยังไงพี่โอ้มีไว้แหละวิรกรรมในโรงเรียนวิรกรรมในมหาอะไร มีพินัยกรรมพินัยกรรม วินัยกรรม เล่าของเองมาก่อนมา ผมมองกันขึ้นปีนึงเนาะผมก็เคยโดดเรียน พวกมึงไงบอกโดดเลี่ยนเนี่ย ไม่ได้ออกกำลังกาย เขาละโดดเขาละโดด หนีเรียน โดดเรียนมันเบเบ้หรือว่าทุกคนเคยทำ แต่ผมมาโดดเรียนจากชั้น2แต่ผมมาโดดเรียนจากชั้น2 แล้วขาไม่ขับก่อน เป็นดินที่มันไม่ได้แบบเหมือนปูนเลยมันก็เลยบอกเป็นอย่างมันโดดมาก็โดดเป็นลิงตุ๊บตับตุ๊บตับ ภาษาอีสานมือนี่ขอเสนอคำว่าบักซัว มึงไปโดดเฮ็ดยัง ก็วันนั้นมันมีไหว้พระเลยบ่มักไหมบ่มักไปนั่งไหว้พระเนี่ย เอาจริงๆไหมถ้ามึงไม่อยากไหว้พระกูว่าพระเกือบได้ไหว้มึงอ่ะมัน มึงไม่ไปเอาความสามารถนี้ไปแข่งพวกโอลิมปิกวะ กระโดดไกล แต่ไกลแบบไม่ใช่ไกลแบบอย่างนี้นะไกลแบบอ่ะของคุณหลุยส์ก่อนเป็นไงคุณมีไหม ไม่มีน้อยมากก็โดดเรียนปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะตื่นเต้นกว่าหน่อยเพราะว่าแม่ขับตามอันนี้ไม่เคยเล่าเลยช่วงพักกลางวันน่ะบางครั้งเราเบื่อข้าวที่โรงเรียนเราอยากจะกินร้านอาหารบ้างก็เลยออกไปแค่จะออกจากโรงเรียนก็ยากแล้วเพราะว่าต้องมีรปภแบบ ใช่ ตอนนักเรียนแต่เราก็ต้องแบบมีน้ำใจให้พี่รปภโดยการซื้อ M150 ไปให้ แล้วก็นั่ง2แถวไปแล้วขอนแก่นในเมืองมันก็ไม่ได้กว้างมากคุณแม่เราก็ขับวนไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นจังหวะที่แบบขับมาห้างมาดูร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนก็สะกิดเฮ้ยหลุยคันหลังนี่รถเหมือนแม่มึงเลยเนาะแต่ตอนนี้มันก็ประมาณเที่ยงแม่น่าจะอยู่ที่ตึกสีดำคุ้นๆแล้วพอขับมาโอ้ใช่มึงตามกูพี่มิดเลยนะกูว่ามึงกดอ่อนแล้วลงก่อนดีกว่าเพื่อนบอกแล้วมันพีคตรงที่ตอนเย็นมาแม่กันหลุยวันนี้ไปไหนมาหรือเปล่าแม่เขาเชิงบ่อยเราก็ต้องใจนิ่งไม่ได้ไปครับก็เรียนอยู่อ๋อไม่เนี่ยตอนเย็นก็จะชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อโอเค แม่ฟังมันไว้นะครับ เอาต่อไปเรื่องของใครของนิโอป่ะ เอาจริงอ่ะ ไม่มี มหาลัยอ่ะคือเป็นตอนที่ผมล้างมือในอ่างทองคำแล้ว เหมือนแบบวางมือแล้ว ล้างมือในอ่างทองคำไง เอาตอนที่ยังไม่วางมืออะมือขึ้นหิ้งมือขึ้นหิ้ง มือนี่เลย ผมขอช่วงจุดพีคของชีวิต มันพีคเยอะมันพีคเยอะ ขโมยของก็ได้ ขโมยของไม่มีทำอะไรผมหาเงินด้วยความเพียรพยายาม จึงทำให้ตอนผมอยู่มัธยมเนี่ยการพนันเป็นเรื่องที่สนุกมาก พยายาม ผมเป็นคนที่ไปโรงเรียนเช้าตลอดแล้วไม่ค่อยไปโรงเรียนสายเพราะว่าทุก7:30ก่อนเข้าแถวจะมีวงไฮโลตั้งอยู่ จริงป่ะคือเราเป็นแกนนำเหรอหรือว่ามี ผ เพื่ ม อน ไม่ได้เป็นแกนนำมีเจ้ามือ มีเจ้ามือ ผมเนี่ยเป็นลูกขาผมได้เงินไปโรงเรียนวันละ300 บาท ไม่ได้เยอะจัง กินข้าว100 เดียวพอกินข้าว100 เดียวพอ แล้ว200เอาไปต่อยอด ต่อยอดแต่ไม่มีจุดหนึ่งจุดที่ผมหยุดเพราะว่าผมเข้าห้องปกครอง อ่ะ ผมขอจังหวะก่อนเข้าห้องปกครองทำไมถึงได้เข้า เล่าให้ฟังเลย มึงก็ต้องเล่าอยู่แล้วไง ร้านนั้นเนี่ยเหมือนผมอ่ะหมดเนื้อหมดตัวควักเหรียญมา อ่า ที่มีในกระเป๋าเป็นเหรียญบาทเต็มๆอ่ะแต่บอกเจ้ามือว่าเฮ้ยร้านเนี้ยสุดท้ายแล้วนะเว้ยเต็งต่ำหมดนี่เต็งต่ำอย่าไม่ได้ตามนะ มันไม่ได้ดีเลยสักพักมันออกมาเป็นต่ำจริงๆเว้ย เฮ้ย ดีใจเฮ้กูเฮ้คนเดียวนั่งเราเรียนแบบว่ากูได้เท่าไหร่เพราะว่ากูตอนแรกลงเงินไปไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ดีใจได้เต็งต่ำ ปรากฏ ผมเงยหน้าขึ้นมาจากเหรียญน่ะผมไม่เห็นใครตรงโต๊ะแล้วอ่ะ ว่าเราดีใจ กูดีใจมากแล้วก็มีคนมาแตะไหล่กู แล้วมึงทำไงแบบเอ้ยอย่ามายุ่งอย่างนี้ไหม กูก็เลยหันไป ใครวะ อาจารย์ยืนอยู่นี่แล้วบอกกูว่าเลยไหมมึงกินเต็มเลยดีตามึงกินเต็มเลยดีตากูหันไปครับจากนั้นเขาก็ลากคอกูไปห้องปกครองเขาก็ตักเตือนแล้วบอกว่าอย่าเล่นอีกเพราะถ้าเล่นอีกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเชิญเขาจะอาม่าเขาบอกว่าถ้าเชิญอาม่ามาจริงๆคนที่สู้ไม่ได้บอกว่าโอเคผมจะไม่เล่นอีกแล้วจากนั้นก็เลยไม่แตะเลยแต่เวลา ชอบนะเรื่องนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ตุ้งตามอยู่ที่ไหลลง เอาผมเป็นช่วงมหาลัยบ้างละกัน พวกคุณอยากฟังเรื่องผมกันใช่ป่ะ ไม่งั้นมันจะไปต่อยังไงถ้าไม่อยากฟังอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยละผมกินของหวานแล้วผมอยากกินข้าวก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยไปเล่าอยู่ที่ร้านคอหมูย่างได้ปะ ได้ข้าวหมูย่องได้โอเคเลย คอหมูย่างโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่าที่ร้านคอหมูย่างกันดีกว่าไปกันเลยจวด เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคอหมูย่างหน้าวิลล่ากันแล้วนะครับเป็นร้านคอหมูย่างที่บอกว่าแซ่บเด็ดเลือดที่สุดในขอนแก่นแล้ว แนะนำเลยว่าต้องมา แนะนำเลยว่าต้องมาเพราะว่าเปิดมามากกว่า 20 ปีน่ากิน แล้ว มาก ใส่กล้องนี้ดู ให้ใส่กล้อง เออ เฮ้ยเดี๋ยวมึงทำงานหน่อย อันนี้ลาบหมูเหรอ ใช่ลาบหมู เฮ้ยลาบหมูไม่ค่อยเหมือนที่เคยเห็นเลยเนาะ นี่อันนี้ต้มแซ่บกระดูกครับ เวลาที่จะมาคือจะสั่งอันนี้เลย
คอหมูย่างคือมันพลาดไม่ได้จริงๆ คอหมูย่างว่าอร่อยแล้ว เอาจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะอร่อยกว่าอีก อันนี้คือตับหวานนะครับ อันนี้คือน้ำตกนะครับ ตกมาประมาณ 80 เมตร ตกมาประมาณ 80 เมตร โอ้โหเป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม สุดๆคุณช่วยมากมีอารมณ์อะไรแล้วเจ้ามั่วเจ้าบอกสิพอยังค้างอยู่ที่อารมณ์อ่ะ เรื่องอย่าง เจ้ายังบอกยังนั่นเลยผมบอกในนี้หรอเดี๋ยวผมเองเป็นวีรกรรมในมหาลัยแล้วกันคือมันไม่ใช่วีรกรรมที่แบบว่าเราดื้อหรือว่าอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นวีรกรรมระหว่างเรารับน้อง ขับรถอะไรไปรับ มอไซค์คือที่คณะก็จะมีจัดเชียร์ในคณะ แล้วคราวนี้เขานัดห้องเชียร์1 ทุ่มและเราอ่ะเลิกเรียน1 ทุ่มพอดี วันนั้นน่ะฝนตกแล้วมันมีหลุมใหญ่ๆหลุมนึงแล้วเราก็เลยขับตกหลุมแล้วรถก็เลยล้มประเด็นก็คือล้มแล้วแม่งน้ำมันแม่งหมดพอดีอ่ะ เอาจังหวะที่คอม กูก็เลยได้เข็นรถอ่ะไปหน้าคณะก็เดินขึ้นห้องเชียร์แล้วรุ่นพี่ก็ด่าว่าทำไมมาช้าเงี้ยอ๋อรถผมน้ำมันหมดครับก็แค่ประมาณนี้ไม่จบแล้วเหรอ มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่โอเค ตับหวานมันไม่หวานตับหวานมันไม่หวานแต่ในส่วนของรสชาติ อันนี้แซ่บถูกใจ อันนี้ทำไมตับหวานมันไม่ค่อยหวานเลยอะพี่โทษทีโดนแล้ว เป็นไงอร่อยไหม ข้าวหมูย่างดีมากเลย มันมีมันแล้วมันก็มีเนื้อผสมด้วยอ่ะแล้วมันกินเข้าไปแล้วมันนุ่ม ครับไอ้หูครับ เฮ้ยมึงเรียกไอ้อู๋เลยเหรอเฮ้ยมึงเรียกไอ้อู๋เลยเหรอ ปกติอ่ะไอ้แม่กินง่ำแหนก็เหนื่อยๆเวลาเลิกเรียนก็ขับเข้ามากินในเมืองครับเพราะว่าในมอมันไม่มีใช่มันหาร้านคอหมูย่างที่มันแบบว่าถูกปากเราอย่างนี้ไม่ได้มากินตั้งแต่อยู่ม.3แต่ว่ามึงมากินตั้งแต่อยู่ม.3นี่พี่คนนี้ก็จำได้จะมาใครก็อีกเรื่องหนึ่งจะมาใครก็อีกเรื่องหนึ่ง อาจจะมากับเพื่อนอาจจะมากับอาก็ได้ ใช่ ผู้หญิงก็ไม่แน่เหมือนกัน คอหมูย่าง3 จานแล้วคุณคิดดูว่ามันอร่อยมากแค่ไหน ถ้ามาขอนแก่นแล้วไม่ได้กินนะแสดงว่ายังมาไม่ถึง ขั้นต่ำต้องสั่ง3 จานให้น้อยโอ้ยขอโทษครับผมอร่อยมาก โอเคครับผมโรดทริปของขอนแก่นก็ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอแต่ว่ามันยังไม่หมดเท่านี้ครับท่านผู้ชม เราจะไปเจอเน็ตไอดอลท่านหนึ่ง เฮ้ย จะบอกเลยว่าท่านเนี้ยตำส้มตำแซ่บมากปลาร้าเด็ดนัวเลิศพวกคุณอยากรู้ไหมครับว่าใคร อยากรู้ ถ้าพวกคุณอยากรู้ติดตาม EP ต่อไปครับผมเชฟช่องผมไม่ได้หรอกอะไรมึงอ่ะฮะ มึงอ่ะปิดรายการแบบคมๆให้พี่หน่อยดิ สำหรับมื้อนี้มันก็จบลงไปแล้วก็ถ้าติดตาม EP ต่อๆไปนะครับ ก็ฝากคำพ่มไว้คำหนึ่ง เฮ้ยเลยบอก มีแต่ลิฟต์ที่เอาพี่ลงได้คมกว่านี้ก็มีดแม่ค้าแล้วจ้ะคมกว่านี้ก็มีดแม่ค้าแล้วจ้ะ เฮ้ย เสริมคนวันนี้คือกว่าจะคมงงตั้งนาน โอเคครับผมสำหรับเทปจวด EP 2 ก็จบลงไปแล้วนะครับ ติดตาม EP ต่อไป บ๊ายบายครับผม